เธอเป็นเพียงนักศึกษาธรรมดาที่ต้องการทำงานหารายได้เสริมเพื่อใช้จ่ายในการศึกษาชีวิตก็คงจะเรียบง่ายไม่ต่างจากนักศึกษาคนอื่นหากไม่มีเหตุการณ์ประหลาดบางอย่างที่เกิดขึ้นในคืนหนึ่งเมื่อพวกเธอกลับมาถึงหอพักในย่านชานเมืองหลังเลิกงานดึกดื่นเพียงแค่สายตาสังเกตเห็นร่างของชายแปลกหน้าใส่ชุดสีขาวนั่งรออยู่ที่ป้ายรถเมล์หน้าหอแต่เมื่อพวกเธอขับรถเข้ามาใกล้ๆกลับไม่พบผู้ชายคนนั้นแล้วเรากลับหายวับไปในพริบตาและนั่นเป็นเพียงจุดเริ่มต้นของเหตุการณ์สยองขวัญที่จะตามมาสวัสดีครับท่านผู้ฟังยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการเรื่องเล่าหลอนก่อนที่จะไปฟังเรื่องเล่ากันในวันนี้ขอให้เพื่อนๆได้โปรดกดไลค์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องของเรากันด้วยนะครับถ้าพร้อมกันแล้วก็ไปฟังกันได้เลยครับในค่ำคืนวันนี้ผมจะหยิบยกเรื่องราวของคุณเดือนที่ส่งเข้ามาในอีเมลของรายการของเรากับเรื่องที่มีชื่อว่าเขาคือใครต้องบอกก่อนนะครับว่าเรื่องราวนี้เกิดขึ้นตอนสมัยที่คุณเดือนยังคงเรียนอยู่ที่วิทยาลัยแห่งหนึ่งในต่างจังหวัดและเรื่องราวนี้ก็ผ่านมาหลายปีแล้วณตอนนั้นคุณเดือนยังเรียนอยู่ชั้นปีหนึ่งมีอายุประมาณสัก18 ปีบ้านของคุณเดือนอยู่ที่ต่างอำเภอซึ่งวิทยาลัยที่เรียนนั้นเป็นมหาวิทยาลัยที่อยู่ในเขตเมืองการเดินทางมาเรียนในตอนเช้าจะต้องนั่งรถเมล์มาใช้เวลาประมาณสักครึ่งชั่วโมงจากนั้นต้องนั่งรถมาอีก1 ต่อกว่าจะถึงวิทยาลัยที่เรียนเวลากลับก็นั่งรถตู้รับส่งก็คือกว่าจะถึงบ้านก็เลยเวลาประมาณสัก3 ทุ่มกว่าเข้าไปแล้วณตอนนั้นเองฐานะของทางบ้านคุณเดือนก็ไม่ค่อยดีเดือนเลยตัดสินใจย้ายมาอยู่หอพักรวมกับเพื่อนอีก3 คนก็รวมเดือนด้วยก็เป็น4 คนพอดีต้องบอกก่อนนะครับว่าหอพักนี้ตอนนั้นเป็นหอพักสตรีคนมาอยู่ไม่ค่อยเยอะสักเท่าไหร่สภาพหอเป็นตึกมี3 ชั้นเดือนกับเพื่อนก็ได้อยู่ที่ห้องหมายเลข303ห้องนั้นก็กว้างพอสมควรเดือนกับเพื่อนนั้นต้องทำงานพิเศษเพื่อหาเงินมาจ่ายค่าหอและค่าเรียนคือพวกเราเนี่ยจะพยายามหาเงินส่งตัวเองเรียนกันเองพอจะพูดถึงฐานะทางบ้านของพวกเราตอนนั้นก็คือรับจ้างทั่วไปและยังมีน้องที่เรียนอยู่ประถมอยู่ด้วยพวกเราตกลงไปสมัครเป็นเด็กเสิร์ฟอยู่ที่ร้านคาราโอเกะแห่งหนึ่งซึ่งร้านนั้นอยู่ในตัวเมืองแต่หอพักของพวกเราอยู่ย่านชานเมืองแต่ตอนนั้นพวกเรามีรถมอเตอร์ไซค์อยู่1 คันเดือนและเพื่อนก็อาจ4ไปทำงานกันทุกวันคือพวกเราจะเลิกเรียนประมาณสัก6 โมงเย็นและเดินทางไปเข้างานตอนประมาณ1 ทุ่มและกว่าจะเลิกงานก็เลยเวลาเข้าไปตี 1 กว่าและต้องใช้เวลาในการเดินทางกลับมาที่หอก็เป็นแบบนี้ทุกๆวันมีวันหนึ่งหลังจากที่ตัวของเดือนเองและเพื่อนๆเลิกงานก็เดินทางกลับมาหอตามปกติช่วงนั้นเวลาประมาณเกือบตี 2เห็นจะได้บริเวณหอพักก็จะติดอยู่กับถนนใหญ่4 เลนก่อนจะถึงหอก็จะมีสะพานข้ามไปยังสนามบินของตัวจังหวัดหน้าหอพักก็จะมีป้ายรถเมล์อยู่คืนวันนั้นเดือนนั่งอยู่ด้านหน้าเพื่อนอีกคนที่ชื่อหมวยเป็นคนขับและก็จะมีเกดกับนุ้ยนั่งมาอยู่ข้างหลังรวมกันเป็น4 คนขับรถมาใกล้จะถึงหอแล้วจากสะพานถึงหน้าหอห่างกันประมาณ3 ต้นเสาไฟเดือนสังเกตเห็นว่าที่ป้ายรถเมล์หน้าหอมีชายวัยรุ่นใส่เสื้อแจ็คเก็ตสีขาวนั่งอยู่และเหมือนเขาเห็นว่ามีรถของพวกเรามาเขาก็ขยับตัวนิดนึงแต่ตอนนั้นเดือนมองเห็นจากไกลๆก็เลยบอกเพื่อนว่าใครมานั่งที่ป้ายรถเมล์เขามาหาใครในหอเราหรือเปล่าเพื่อนก็สังเกตเห็นแต่พอขับรถเข้าไปใกล้ๆหน้าหอทุกคนก็ตกใจงงกันเลยเพราะผู้ชายที่เราเห็นเมื่อตะกี้เขาหายไปไม่มีใครนั่งอยู่ตรงนั้นเลยหายไปไหน
แค่ในเวลาแค่ชั่วพริบตาเท่านั้นเองเรื่องนี้เดือนและเพื่อนๆก็เก็บความสงสัยไว้กะว่าพรุ่งนี้เช้าจะไปถามคนในหอว่านัดผู้ชายมาหากันหรือเปล่าเพราะเรื่องอย่างนี้หอสตรีเขาห้ามผู้ชายเข้าอยู่แล้วและอีกอย่างเวลาตี 2มีแต่พวกเดือนและเพื่อนเท่านั้นที่มีกุญแจเข้าออกได้เพราะพวกเราขอยายเจ้าของหอไว้ว่าต้องเลิกงานดึกพวกเราก็เข้าไปในหอนอนกันนอนไปได้สักพักเพื่อนของเดือนที่ชื่อเกดกับนุ้ยก็สะกิดแล้วก็กระซิบว่าได้ยินเสียงเด็กวิ่งเล่นเหมือนลากรถกันอยู่ทางเดินหน้าห้องเหมือนมีเด็กหลายคนด้วยแต่พี่คะเดือนกับหมวยไม่ได้ยินเลยและหอของเรานั้นก็ไม่มีเด็กด้วยตอนนั้นในใจคิดว่าตี 3กว่าใครจะมาวิ่งให้ได้ยินณตอนนั้นเองเกดกับนุ้ยก็มีอาการกลัวมากซึ่งปกติแล้วเขาจะพยายามไม่อยู่ห้องกันตามลำพังกันอยู่แล้วแต่เดือนไม่ค่อยกลัวเท่าไหร่เพราะว่าเราไม่ได้ยินพวกเราก็ไม่ได้ลุกมาดูนะเพราะไม่มีใครกล้าลุกนอนคิดกันไปต่างๆนานาสักพักคราวนี้พวกเราทั้ง4คนได้ยินเสียงก๊อกในห้องน้ำมันเปิดน้ำและไหลเองซึ่งตอนนั้นน้ำมันไหลแรงมากทั้งที่พวกเรานอนกันอยู่บนเตียงไม่มีใครเข้าห้องน้ำเลยตอนนั้นเองคืออยากจะร้องออกมามากๆแต่ด้วยความสงสัยมันมากกว่าความกลัวพวกเราก็ตัดสินใจลุกขึ้นจากเตียงพร้อมกันและเป็นเดือนที่เดินนำเข้าไปในห้องน้ำและเอื้อมมือไปผลักประตูพอประตูเปิดเท่านั้นเสียงน้ำไหลไม่มีรอยน้ำล้นไม่มีอะไรในห้องน้ำแม้แต่น้ำในอ่างยังนิ่งสนิทไม่ขยับไหวติงแล้วเสียงเมื่อกี้เสียงที่มันเกิดขึ้นเสียงที่มันได้ยินมันคืออะไรทีนี้พวกเราทั้ง4คนรีบกลับมาที่เตียงนอนเลยทันทีล้มตัวลงนอนพร้อมกับหลับตาด้วยความกลัวแต่เดือนก็ปลอบใจเพื่อนๆไปว่าไม่มีอะไรอาจเป็นเสียงสะท้อนจากข้างห้องแล้วก็ปลอบใจตัวเองไปด้วยคือณตอนนั้นในห้องก็ปิดไฟหมดหน้าห้องซึ่งเป็นทางเดินก็เปิดไฟสว่างๆไว้กระจกบานเกล็ดของห้องก็จะมีอยู่บานหนึ่งที่มันแตกก็จะมองเห็นหน้าห้องว่ามีใครเดินผ่านไปบ้างเดือนก็สังเกตเห็นเป็นผู้ชายใส่ชุดสีขาวคล้ายๆเสื้อชั้นในของตำรวจเหมือนเขาลอยช้าๆผ่านหน้าห้องไปเพื่อนก็รู้แล้วว่าต้องไม่ใช่คนแน่นอนเพราะไม่มีเสียงเดินก็ได้แต่ข่มตานอนแล้วก็เผลอหลับไปจนเช้าพอพวกเราทั้ง4คนตื่นขึ้นมารีบลงไปถามคุณยายเจ้าของหอทันทียายก็บอกว่าไม่น่ามีอะไรนะแต่จู่ๆระหว่างที่เรากำลังจะเดินกลับไปที่ห้องคุณยายก็พูดออกมาว่าสงสัยน่าจะเป็นลูกของคุณยายเขามาตรวจหอเขามั้งลูกของคุณยายเป็นตำรวจพวกเราก็เบาใจไปแต่ก็ยังไม่หมดข้อสงสัยก็เลยไปถามป้าขายข้าวหน้าหออีกทีนึงป้าแกก็บอกว่าเห็นกันจริงๆหรอคือเมื่อวานตอนหัวค่ำเนี่ยมีชายวัยรุ่นขี่มอเตอร์ไซค์แล้วเขาโดนลวดที่มีคนขึงไว้กับสะพานบาดคอจนเสียชีวิตและเขาใส่เสื้อสีขาวอย่างที่เดือนเห็นตอนกลางคืนป้าแกก็บอกว่าเขายังไม่รู้ตัวว่าเขาตายแล้วมั้งรอยรถที่เขาล้มไปข้างๆทางยังมีรอยเลือดสดๆอยู่เลยส่วนเสียงเด็กที่ได้ยินอาจเป็นวิญญาณของเด็กๆที่อาจถูกนักศึกษาวัยรุ่นที่ไม่พร้อมทำแท้งทิ้งไว้ในหอนี้หรือเปล่าและที่ช็อกที่สุดที่เจ้าของหอไม่ยอมบอกพวกเรานั่นก็คือลูกชายของแกที่ว่าเป็นตำรวจมาตรวจหอนั้นความจริงแล้วเขาตายไปตั้งหลายปีแล้วประสบอุบัติเหตุและหอพักนี้เขาก็เป็นคนออกแบบเองและถ้าเป็นที่ของเขาคงจะมีความเป็นห่วงที่ตัวเองรวมทั้งคนที่อยู่ในหอและคนที่เป็นแม่และป้าแกก็ยังเล่าให้ฟังอีกว่ามีคนเห็นแกบ่อยอยู่จริงเหมือนกันบางทีก็เดินตรงที่ลานจอดรถบ้างตรงส่วนหน้าของตึกบ้างเหมือนเขายังคงเดินตรวจตราคอยดูแลของเขาอยู่เรื่องก็มีประมาณนี้
และนี่คือเรื่องราวทั้งหมดครับ ขอขอบคุณคุณเดือนเจ้าของเรื่อง เขาคือใคร เป็นยังไงกันบ้างครับสำหรับเรื่องนี้ คุณผู้ฟังมีความคิดเห็นอย่างไร ก็คอมเมนต์มาบอกกันบ้างนะครับ ฟังคลิปนี้จบแล้ว ถ้าชอบก็ขอให้กดไลค์เพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องของเรากันด้วยนะครับ กดแชร์ไปยังโซเชียลของคุณเพื่อให้เพื่อนของคุณได้ฟังเรื่องนี้ กด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนจะได้ไม่พลาดเวลาลงคลิปใหม่ๆกันนะครับสำหรับใครที่มีประสบการณ์เรื่องหลอนๆอยากจะส่งมาแชร์ให้กับเพื่อนๆคนอื่นได้ฟังสามารถส่งมาได้ที่เมลของรายการหรือแฟนเพจเรื่องเล่าหลอนโดยผมจะทิ้งลิงก์ไว้ใต้คลิปนี้นะครับสำหรับวันนี้หลับฝันดีราตรีสวัสดิ์ครับ